วิกฤตการณ์น้ำท่วมกำลังก่อตัวขึ้นและโจมตีเมืองใหญ่ทั่วโลกอย่างไม่เลือกหน้าตั้งแต่พายุระดับทำลายสถิติในสหรัฐอเมริกาไปจนถึงการคาดการณ์ฝนร้อยปีในเอเชียข้อมูลจากทั่วโลกนั้นชี้ชัดว่าเรากำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่มีมูลค่าความเสียหายสะสมกว่า 1.75 ล้านดอลลาร์แต่ท่ามกลางวิกฤตนี้โลกไม่ได้นิ่งเฉยครับหลายประเทศเริ่มขยับตัวและปฏิวัติวิธีคิดใหม่ทั้งการอยู่ร่วมกับน้ำวิธีการแยบยลในการบริหารจัดการน้ำและโมเดลวิศวกรรมผสมผสานธรรมชาติวันนี้อับดุลไททูบจะพาไปสำรวจสถานการณ์จริงที่ทั่วโลกกำลังเผชิญและถอดรหัสทางรอดที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าเมืองในอนาคตไปตลอดกาลในฝ่าวิกฤตภัยพิบัติน้ำท่วมทั่วโลกทางรอดของมนุษยชาติครับหากเราย้อนดูตัวเลขความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติข้อมูลจากองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติหรือ NOAA ของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่าตั้งแต่ปี 1980 เป็นต้นมาภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศได้สร้างความเสียหายไปแล้วกว่า 1.75 ล้านดอลลาร์สหรัฐและที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือความถี่และความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดหากนับเฉพาะช่วง 5 ปีล่าสุดระหว่างปี 2015 ถึง 2019 สหรัฐเสียหายไปถึง 525,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนความเสียหายเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากพายุหมุนลูกใหญ่ในทะเลเพียงอย่างเดียวแต่แนวโน้มใหม่ชี้ชัดว่าน้ำท่วมในแผ่นดินหรือ Inland Flooding ได้กลายมาเป็นตัวการหลักที่สร้างความเสียหายระดับพันล้านดอลลาร์จากที่เคยเป็นเพียงส่วนเล็กๆของภัยพิบัติปัจจุบันมันคือภัยคุกคามที่ประชิดตัวคนเมืองมากที่สุดตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเหตุการณ์น้ำท่วมแม่น้ำมิสซิสซิปปีในปี 2019 ที่ยาวนานกว่าน้ำท่วมใหญ่ในประวัติศาสตร์เมื่อ100 ปีก่อนสร้างผลกระทบต่อชีวิตผู้คนมหาศาลความน่ากลัวนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวสำหรับประเทศไทยเช่นหลายเมืองในปี 2025 ซึ่งต้องเผชิญกับฝนตกหนักภายในระยะเวลาอันสั้นปรากฏการณ์นี้ในทางอุทกวิทยาที่เรียกว่าฝน300 ปีหมายถึงโอกาสที่จะเกิดขึ้นนั้นน้อยมากแต่ในความเป็นจริงของโลกยุคปัจจุบันเหตุการณ์ระดับตำนานเหล่านี้กำลังทำท่าว่าจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งจนทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าทำไมน้ำท่วมเมืองถึงกลายเป็นปัญหาที่ทั้งรุนแรงและมีมูลค่าความเสียหายสูงขึ้นทุกวันเพื่อให้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับท้องฟ้าของเราต้องทำความรู้จักกับศัตรูตัวใหม่ที่มีชื่อเรียกแปลกหูเริ่มจากแม่น้ำในบรรยากาศหรือ Atmospheric River ทานไอ้น้ำขนาดยักษ์ที่ไหลมาจากแถบเขตร้อนเปรียบเสมือนฟองน้ำเปียกน้ำก้อนมหึมาที่ลอยอยู่เหนือหัวเราเมื่อฟองน้ำยักษ์นี้ลอยไปชนภูเขาหรือปะทะกับมวลอากาศเย็นมันจะถูกบีบอัดและปลดปล่อยไอ้น้ำออกมากลายเป็นพายุฝนหรือหิมะในปริมาณมหาศาลนอกจากปริมาณน้ำฝนแล้วความเร็วในการก่อตัวของพายุก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพายุระเบิดหรือบอมไซโครนไม่ได้หมายถึงรูปร่างของพายุแต่หมายถึงความกดอากาศที่ลดต่ำลงอย่างรวดเร็วอย่างน้อย24มิลลิบาร์ใน24ชั่วโมงการลดลงวูบวาบนี้เปรียบเสมือนการราดน้ำมันเบนซินลงบนกองไฟทำให้พายุทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลันสร้างความเสียหายโดยที่เราแทบไม่ทันตั้งตัวอีกคำหนึ่งที่เราเริ่มได้ยินบ่อยขึ้นนั่นคือเรนบอมหรือปรากฏการณ์ฝนตกหนักเฉพาะจุดในวงแคบอย่างรวดเร็วซึ่งคล้ายกับเวทไมโครเบิร์สโดยหัวใจสำคัญของความบ้าคลั่งนี้คืออุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นโดยตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วทุกๆ1 องศาเซลเซียสที่โลกร้อนขึ้นอากาศจะสามารถอุ้มไอน้ำได้มากขึ้นถึง 7% นี่คือวัตถุดิบชั้นดีที่ทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นคลังแสงสะสมระเบิดฝนรอเวลาที่จะเทลงมาใส่เมืองของเราเมื่อฝนจากฟ้าโหดร้ายขึ้นแต่สภาพเมืองของเรากลับซ้ำเติมปัญหาให้เลวร้ายลงเมืองสมัยใหม่เต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่าพื้นที่ดาดแข็งหรือ impervious surface เช่นถนนยางมะตอยลานจอดรถและตึกคอนกรีตสิ่งเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนพลาสติกผืนยักษ์ที่ปูคลุมดินเอาไว้ทำให้น้ำฝนนั้นไม่สามารถซึมลงดินได้ตามธรรมชาติเมื่อน้ำไม่มีทางไปมันจึงไหลบ่ารวมกันไปที่ท่อระบายน้ำซึ่งส่วนใหญ่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับปริมาณฝนเมื่อ 30-50 ปีก่อนผ
ผลที่ตามมาคือความล่มสลายของระบบโครงสร้างพื้นฐานและภัยเงียบที่น่ากลัวกว่าน้ำท่วมผิวจราจรคือกระแสน้ำที่ไหลแรงขึ้นจากการถูกบีบอัดจะพุ่งเข้ากัดเซาะฐานรากของสะพานหรือที่เรียกว่าสเกลซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าจนกว่าสะพานนั้นจะพังถล่มลงมาข้อมูลจากสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐหรือ EPA ประเมินว่าภายในปี 2050 นั้นค่าซ่อมแซมสะพานจากการกัดเซาะนี้อาจสูงถึงปีละ$400 ล้านสถานการณ์ยิ่งน่าเป็นห่วงเมื่อธนาคารโลกรายงานว่าปัจจุบันประชากรเกินครึ่งโลกอาศัยอยู่ในเมืองและอีกไม่ถึง30 ปีข้างหน้าตัวเลขนี้จะพุ่งไปถึง 70%การกระจุกตัวของผู้คนบนพื้นที่ดาดแข็งท่ามกลางสภาพอากาศสุดขั้วทำให้เมืองนั้นกลายเป็นกับดักที่เปราะบางที่สุดความเสียหายเพียงครั้งเดียวจากพายุใหญ่อาจหมายถึงหายนะทางเศรษฐกิจและหายนะทางชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้เมื่อการต่อสู้ด้วยท่อระบายน้ำและกำแพงกั้นน้ำแบบเดิมๆนั้นใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปโลกจึงเริ่มหันมามองแนวคิดใหม่ที่เปลี่ยนมุมมองไปอย่างสิ้นเชิงนั่นคือแนวคิดการอยู่ร่วมกับน้ำหรือ living with water ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ผู้เชี่ยวชาญการจัดการน้ำระดับโลกหลักการสำคัญคือการเลิกมองน้ำเป็นศัตรูหรือภัยคุกคามที่ต้องรีบระบายทิ้งแต่ให้มองน้ำเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่าและต้องบริหารจัดการหนึ่งในนวัตกรรมที่โด่งดังที่สุดจากแนวคิดนี้คือเมืองฟองน้ำหรือ Swan City ซึ่งถูกนำเสนอโดยศาสตราจารย์คงเจี้ยนหยูจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งคอนเซปต์นี้ตรงไปตรงมาตามชื่อคือการออกแบบเมืองให้ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำธรรมชาติที่สามารถดูดซับชะลอและกักเก็บน้ำฝนเอาไว้แล้วค่อยๆปล่อยให้น้ำซึมลงดินหรือนำกลับมาใช้ประโยชน์แทนที่จะปล่อยให้ไหลบ่าทำลายล้างเมืองการเปลี่ยนเมืองคอนกรีตให้เป็นฟองน้ำทำได้โดยการแทรกโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวและสีฟ้าหรือ Green Blue Infrastructure เข้าไปในเนื้อเมืองเช่นการสร้างสวนสาธารณะชุ่มน้ำการทำหลังคาเขียวบนตึกสูงหรือการเปลี่ยนพื้นถนนเป็นวัสดุที่น้ำซึมผ่านได้รวมไปถึงการสร้างสวนรับน้ำกระจายไปทั่วเมืองเพื่อตัดตอนมวลน้ำไม่ให้ไหลมารวมกันจนเกิดภัยพิบัติแม้แนวคิดเมืองฟองน้ำจะฟังดูสวยหรูแต่ว่าการนำไปปฏิบัติจริงกลับเต็มไปด้วยความท้าทายจีนได้ประกาศให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติและเริ่มโครงการนำร่องใน30เมืองโดยตั้งเป้าที่จะกักเก็บน้ำฝนให้ได้ถึง 70% แต่ปรากฏว่า19ใน30เมืองเหล่านั้นยังคงเผชิญปัญหาน้ำท่วมรุนแรงบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าแนวคิดเมืองฟองน้ำผิดพลาดแต่เกิดจากการนำไปใช้แบบแยกส่วนหรือพึ่งพาธรรมชาติเพียงอย่างเดียวโดยไม่ผสานเข้ากับระบบวิศวกรรมหลักของเมืองในทางกลับกันโมเดลที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงคือสิงคโปร์ที่ใช้แนวทางแบบผสมผสานระหว่างโครงสร้างสีเขียวและระบบระบายน้ำขนาดใหญ่หรือโครงสร้างสีเทาอย่างลงตัวผ่านกลยุทธ์ที่เรียกว่าต้นทางเส้นทางผู้รับผลหรือ Source Pathway Receptor โดยเริ่มจากต้นทางคือการจัดการณจุดที่ฝนตกเช่นการบังคับให้ตึกมีถังเก็บน้ำใต้ดินและหลังคาเขียวเพื่อซับน้ำไว้ก่อนต่อมาคือเส้นทางสิงคโปร์ไม่ได้แค่ขยายท่อระบายน้ำแต่ปรับปรุงคลองให้มีความเป็นธรรมชาติมีส่วนโค้งเว้าและพืชน้ำเพื่อช่วยชะลอความเร็วของน้ำและสุดท้ายคือผู้รับผลซึ่งเป็นการป้องกันที่ตัวอาคารเช่นการออกกฎหมายกำหนดความสูงของพื้นชั้นล่างในเขตเสี่ยงหรือการติดตั้งแผงกั้นน้ำโดยวิธีคิดที่เป็นระบบนี้สิงคโปร์สามารถลดพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมจาก 3,200 เฮกตาร์หรือราว 20,000 ไร่ในยุค 70 นั้นเหลือเพียงไม่ถึง30เฮกตาร์หรือ187 ไร่ในปัจจุบันนอกจากการปรับผังเมืองแล้วในยุคดิจิทัลเรายังมีเครื่องมือใหม่ที่เปรียบเสมือนหมอดูผู้ยังรู้อนาคตนั่นคือเทคโนโลยีฝาแฝดดิจิทัลหรือดิจิทัลทวินซึ่งเป็นการสร้างแบบจำลองเมืองทั้งเมืองขึ้นมาในระบบคอมพิวเตอร์โดยเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำและปริมาณน้ำฝนที่ติดตั้งอยู่จริงทั่วเมืองแบบเรียลไทม์ระบบนี้ทำงานร่วมกับการเรียนรู้ของเครื่องหรือ Machine Learning เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาลและพยากรณ์สถานการณ์น้ำท่วมล่วงหน้าได้เป็นชั่วโมงเทคโนโลยีนี้เปลี่ยนเกมการรับมือภัยพิบัติจากการตั้งรับเมื่อน้ำมาถึงหน้าบ้านให้กลายเป็นเชิงรุกเราสามารถรู้ได้ว่าซอยไหนจะท่วมก่อนและส่งเจ้าหน้าที่พร้อมเครื่องสูบน้ำไปดักรอหรือแจ้งเตือนประชาชนให้ยกของขึ้นที่สูงได้ทันท่วงทีลดความเสียหายได้อย่างมหาศาลโดยประเทศที่นำเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้แล้วเช่นสิงคโปร์ที่สร้างโมเดลประเทศเสมือนจริง Virtual สิงคโปร์เพื่อจำลองสถานการณ์น้ำท่วมและบริหารจัดการน้ำแบบเรียลไทม์
สหราชอาณาจักรที่ริเริ่มโครงการ National Digital Twin เชื่อมโยงข้อมูลโครงสร้างพื้นฐานทั้งระบบเพื่อรับมือวิกฤตสภาพอากาศเนเธอร์แลนด์โดยเฉพาะเมืองรอตเตอร์ดัมที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะควบคุมระดับน้ำในพื้นที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลส่วนในประเทศไทยเองก็เริ่มมีโครงการนำร่องในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก EEC และกรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทายนี้ในอนาคตการเปลี่ยนแปลงเมืองให้พร้อมรับมือกับภัยพิบัตินั้นต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลข้อมูลจาก World Economic Forum ชี้ว่าทั่วโลกยังมีช่องว่างด้านการลงทุนนี้สูงถึงปีละ 4.3 ล้านล้านดอลลาร์แต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสเมื่อบริษัทประกันภัยเริ่มเปลี่ยนบทบาทจากผู้จ่ายค่าสินไหมมาเป็นพันธมิตรในการให้คำปรึกษาและสร้างแรงจูงใจทางการเงินเพื่อผลักดันให้เกิดการออกแบบเมืองที่ยืดหยุ่นและทนทานมากขึ้นเพราะการป้องกันนั้นถูกกว่าการจ่ายค่าเสียหายอยู่เสมอบทสรุปของเรื่องนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนครับว่าภัยคุกคามจากน้ำท่วมเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวและโครงสร้างพื้นฐานเดิมๆไม่อาจต้านทานความเกรี้ยวกราดของธรรมชาติยุคใหม่ได้ทางรอดของเราขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนกรอบความคิดผสมผสานธรรมชาติเข้ากับวิศวกรรมและเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่คำถามที่สำคัญที่สุดนั้นไม่ใช่เรื่องเทคนิคแต่เป็นเรื่องของธรรมาภิบาลและความร่วมมือเราจะระดมทุนและร่วมมือกันผลักดันการเปลี่ยนแปลงนี้ได้เร็วแค่ไหนก่อนที่พายุลูกต่อไปจะมาถึง CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ